เทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ราคาทองคำในตลาดโลกกันบ้างค่ะปีนี้ก็เป็นปีที่ทองคำเคลื่อนไหวค่อนข้างจะผันผวนนะคะมีปัจจัยมีประเด็นที่ต้องมอนิเตอร์ที่ต้องเกาะติดกันชนิดเป็นรายวันรายสัปดาห์กันเลยทีเดียวค่ะวันนี้นะคะสืบเนื่องจากการที่ล่าสุดประธาน ECB ออกมาส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยแล้วก็จะมีการประชุมเฟดนะคะเปิดเผยการประชุมในค่ำวันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วจะส่งผลอย่างไรบ้างต่อทิศทางราคาทองคำนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันค่ะกับคุณเบนจมา มาอินนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG นะคะอยู่ในสายแล้วคุณเบนจมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณศิรินาถค่ะประเมินทิศทางราคาทองคำช่วงนี้ยังไงคะทองคำในระยะสั้นๆนี้นะคะมีลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบค่ะคุณศิรินาถจะเห็นได้ว่าลงมาทำระดับต่ำสุดแค่บริเวณ 1,332 US dollar per ounce ในขณะเดียวกันค่ะยังไม่สามารถผ่านแนวต้านนะคะแล้วก็เป็นไฮเดิมที่ทองคำขึ้นไปทดสอบเมื่อช่วงที่ผ่านมาก็คือบริเวณ 1,358 ไปได้ลักษณะการแกว่งตัวออกด้านข้างแบบนี้เชื่อได้ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นไปเพื่อที่จะสะสมกำลังนะคะอย่างที่สองก็คือนักลงทุนในตลาดเองเนี่ยกำลังรอดูความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดในช่วงคืนวันนี้ค่ะคุณศิรินาถแต่โดยรวมแล้วราคาทองคำยังมีทิศทางเป็นไปในเชิงบวกนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะข่าวในคืนวันนี้จะเป็นข่าวสำคัญเลยล่ะค่ะที่จะกำหนดทิศทางราคาทองคำในระยะถัดไปว่าจะมีการปรับตัวขึ้นต่อหรือจะมีการอ่อนตัวลงมาเพื่อที่จะสร้างฐานของราคาต่อค่ะเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้แนะนำนักลงทุนยังไงดีคะเรายังมองว่าถ้าใครรับความเสี่ยงได้น้อยนะคะสำหรับการประชุมเฟดคืนนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปในลักษณะของการลดสถานะออกไปบางส่วนที่จะลดความเสี่ยงค่ะแต่ว่าสำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้นะคะอยากให้รอดูค่ะว่าถ้าหากเกิดการอ่อนตัวลงของราคาเนี่ยยังสามารถยืนเหนือ 1,332 ได้จุดดังกล่าวก็จะเป็นจุดที่ดีในการทยอยเข้าซื้อนะคะในทางกลับกันค่ะถ้าหากว่าทองคำมีการดีดตัวขึ้นไปนะคะอยากให้จับตาแนวต้านในโซน 1,354 1,358 เป็นแนวต้านแรกค่ะว่าจะสามารถขึ้นไปยืนได้ไหมถ้ายืนได้นะคะก็แนะนำถือทองต่อเพื่อที่จะรอขายบริเวณแนวต้าน 1,366 เหรียญค่ะคุณศรีนาถเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องจับตานะคะว่าการประชุมเฟดในคืนวันนี้เนี่ยประมาณตีหนึ่งเนี่ยเฟดมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างไรค่ะเทรดเดอร์ในตลาดคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะมีการลดดอกเบี้ย 2-3 ครั้งในปีนี้นะคะแต่ถ้าหากว่าทั้งตัวดอทพลอตของเฟดตัว Economic Projection ของเฟดรวมถึง Press Conference ของประธานเฟดเนี่ยส่งสัญญาณในเชิง dovish หรือผ่อนคลายนโยบายทางการเงินน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์ก็อาจจะส่งผลทำให้ราคาถูกขายทางกำไรออกมาได้บ้างค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ตลาดคาดไปแล้วว่าจะส่งสัญญาณในลักษณะผ่อนคลายแต่ถ้าเฟดออกมาบอกจริงว่าผ่อนคลายน้อยกว่าที่ตลาดคาดก็มีโอกาสที่ทองคำจะเทขายนะคะใช่ไหมคะถูกต้องค่ะถ้าหากว่า dovish น้อยกว่าคาดนะคะต้องระมัดระวังแรงขายที่เกิดขึ้นในตลาดค่ะได้ค่ะยังไงช่วงนี้อาจจะต้องเกาะติดสถานการณ์เป็นรายวันไปนะคะคุณเบญจมาคะถูกต้องค่ะข่าวเฟดค่อนข้างผันผวนนะคะแล้วเราก็ยังไม่ทราบว่าท้ายที่สุดแล้วเฟดจะตัดสินใจอย่างไรนะคะดังนั้นนักทุนในคืนนี้เนี่ยถ้าหากว่าไม่อยากลดสถานะก็อาจจะใช้วิธีการตั้ง stop loss เพื่อที่จะลดความเสี่ยงพอร์ตลงทุนค่ะโอเคได้ค่ะคุณเบญจมาวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนั่นก็เป็นการประเมินสถานการณ์ราคาทองคำนะคะคุณผู้ชมค่ำนี้ประมาณตีหนึ่งจับตาการประชุมเฟดก็ยอมรับนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่ส่งผลต่อการลงทุนทั้งตลาดสินทรัพย์เสี่ยงและก็ตลาดสินทรัพย์ปลอดภัยด้วยนะคะในส่วนของราคาทองคำเองนะคะผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำว่าถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้ไม่ค่อยเยอะอาจจะลดสถานะการถือครองทองคำลงไปบ้างรอสถานการณ์รอผลการประชุมเฟดออกมาก่อนนะคะแล้วค่อยดูว่าสัญญาณหรือทิศทางราคาจะเป็นอย่างไรแล้วค่อยกลับเข้ามาลงทุนต่อสิ่งที่เราต้องมอนิเตอร์ตอนนี้ค่ะแน่นอนว่าตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะส่งสัญญาณผ่อนคลายในแง่ของนโยบายการเงินเนี่ยปีนี้ก็อาจจะลดดอกเบี้ยประมาณ 2-3 ครั้งแต่ถ้าประธานเฟดออกมาบอกแล้วก็สัญญาณดังกล่าวเนี่ยน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะที่ราคาทองคำจะเผชิญกับแรงเทขายทำกำไร